ครับที่รายล้อมไปด้วยเทือกเขามากมายนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นี้นะครับคำว่าโกกนะครับแปลว่าช่องว่างระหว่างภูเขานะครับ ที่สลับซับซ้อนกันอยู่นะครับและดกแปลว่าเยอะหรือจำนวนมากนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อโกรกอีดกนะครับอะไรก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเดินลงมาก็ทำให้ลงรู้นะว่ามีทางคนเดียวนะเอาไม่ใช่ผมก็ถึงแล้วอ่ะทำได้เลยได้อยู่
ท้องสองครับ